โอเคครับส่งงานซ่อมเจ้าตัววินกัน708นะครับสมิธนะครับมาด้วยอาการเตะโม่ไม่หมุนครับเนื่องจากขาเตะโม่สึกนะครับเวลายิงลูกโม่เนี่ยอย่าพยายามสับไกลเร็วๆนะครับจะทำให้ขาเตะโม่เนี่ยเราเสียหายได้นะครับผมเนื่องจากมันไม่ได้เป็นเหล็กหนาขนาดนั้นนะครับมันเป็นโลหะนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ทนเท่าปืนจริงวันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแล้วผมก็เสริมฐานสปริงด้านหน้าลงไปเพื่อให้มันมีแรงดันเข้าไปให้มันดันเจ้าตัวปอกแน่นขึ้นนะครับผมโอเคไหมทดสอบนี้นะครับหางนกนะครับโอเคปืนปกติแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยโอเคครับขอบคุณครับ